ทำไมครัวซองถึงแข็งแตกง่ายไม่มีชั้น Mixing Time ต่างกันแค่2นาทีคุณภาพต่างกันทั้งชิ้นพับแป้งแบบไหนอร่อยสุดบ่มด้วยอุณหภูมิเท่าไหร่เหมาะสมที่สุดอบด้วยเตา Convection กับ Deck Oven ต่างกันจริงไหมหาคำตอบได้ในงานวิจัยของคณะอุตสาหกรรมอาหาร KMITLสวัสดีค่ะรองศาสตราจารย์ดร.ณภัทร ระพีเหลืองสกุลนะคะหรือที่ใครรู้จักในนามของอาจารย์เม้งนะคะอาจารย์ก็เชี่ยวชาญเรื่องแป้งแล้วก็วิทยาศาสตร์เบเกอรี่นะคะวันนี้อาจารย์จะมาชวนคุยถึงเรื่องสิ่งที่มีผลต่อการทำครัวซองนะคะว่าครัวซองใน1ชิ้นที่เราทำมาเนี่ยจะต้องมาดูเรื่องของคุณสมบัติอะไรบ้างมีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างต้องมีสูตรเด็ดเคล็ดลับอะไรบ้างนะคะครัวซองในท้องตลาดนะคะอาจารย์มองว่าสิ่งที่เขาขายในท้องตลาดก็คือใช่ครัวซองทั้งนั้นถ้าเราชิมกันจริงๆแล้วมันก็จะมีคุณภาพที่ต่างกันซึ่งวันนี้อาจารย์จะมาอธิบายว่ามันต่างกันอย่างไรงานวิจัยเรื่องของกระบวนการที่มีผลต่อคุณภาพครัวซองนะคะอาจารย์ก็มีการทำวิจัยและมีการตีพิมพ์ในวารสารระดับนานาชาติในส่วนนี้เนี่ยอาจารย์ก็พูดถึง4ปัจจัยด้วยกันนะโดยปัจจัยแรกก็คือเรื่องของเวลาในการผสมหรือ mixing time ปัจจัยที่2ก็คือเรื่องของชั้นในการลามิเนตปัจจัยที่3ก็คือเรื่องของอุณหภูมิและเวลาในการบ่มหรือการพูฟปัจจัยสุดท้ายก็คือเรื่องของอุปกรณ์เรื่องของชนิดเตาปัจจัยแรกก่อนเลยนะคะก็คือเริ่มต้นแต่การผสมคือการนำส่วนผสมทั้งหมดเอามาผสมเพื่อทำให้มันเกิดกลูเตนอาจารย์ก็ทำงานทดลองว่ามี8มี10มี12นาทีในกระบวนการมิกเซอร์ของอาจารย์แล้วก็ในสูตรของอาจารย์ที่นี่สิ่งที่อาจารย์ได้คืออาจารย์เนี่ยมีการทดสอบเบื้องต้นนะคะอาจารย์มองว่าสิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยทำให้มัน under develop ไปจนถึงเรื่องของ optimum develop ในกระบวนการทำเนี่ยสรุปเลยว่าถ้าเป็น under ก็ประมาณ8นาทีสิ่งที่อาจารย์ได้ก็คือครัวซองจะมีลักษณะแข็งมากแล้วรูปร่างเนี่ยไม่มี oven spring น้อยมากแตกหักง่ายนะคะเพราะฉะนั้นความสมบัติของครัวซองเนี่ยแทบจะไม่มีเลยผ่าออกมาเนื้อเซลล์ข้างในมันหนาๆทีนี้มาดูส่วนที่ optimum สำหรับอาจารย์ optimum มันจะมีความใกล้เคียงกับตัว under สิ่งหนึ่งที่มีความต่างก็คือเรื่องของกลิ่นรสเวลาเรากัดครัวซองไปเนี่ยอาจารย์มักจะบอกคนใกล้ตัวเสมอว่าครัวซองจะต้องมีเนยออกมาณตรงนั้นบางคนแค่ดมซึ่งอาจารย์ว่ามันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เราจะรับรู้เนี่ยก็คือพอเราเคี้ยวครัวซองเนื้อเนยที่มันไปสัมผัสกับโดนเนี่ยมันต้องออกมาแล้วกลิ่นรสเนยมันจะต้องค่อยๆออกมาตัวที่ optimal เนี่ยกลิ่นรสตรงเนี้ยสู้ที่10นาทีไม่ได้ในกระบวนการ mixing เนี่ยตรงเนี้ยก็ต้องดูด้วยนะคะว่ามันเหมาะสมกับกระบวนการทั้งสูตรกับเครื่องมือของเราหรือเปล่า mixing ต้องเหมาะสมเพื่อให้เกิด gluten develop ระดับหนึ่งนะคะไม่ใช่ระดับฟูล100นะระดับอาจจะประมาณ90ซึ่งอาจารย์เนี่ยได้ที่เวลา10นาทีนะคะในกระบวนการ scenario ของอาจารย์ที่เซตที่นี่สำหรับปัจจัยที่2ในกระบวนการทำของอาจารย์นะคะอาจารย์ก็มีการ vary กระบวนการ layer เป็น single double แล้วก็ double อย่าง single ที่อาจารย์ใช้เนี่ยรูปลักษณ์ออกมาของครัวซองเนี่ยจะดีดตัวได้ไม่เคยดีแล้วก็พอหันเซลล์ออกมาเนื้อเซลล์เนี่ยขอบเนี่ยมันจะหนาแต่สำหรับ double เซลล์บางมากเวลาเราพับยิ่งมากชั้นมันก็ยิ่งบางเพราะฉะนั้นเวลาเราเคี้ยวเนี่ยการเคี้ยวของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สัมผัสกับเนื้อได้เต็มที่ความ enjoy กับรสชาติครัวซองมันจะมีน้อยกว่าแต่พอมา single double ของอาจารย์เองเนี่ยปรากฏว่าผู้บริโภคที่อาจารย์ให้ทดลองชิมเนี่ยเขาชอบ single double มากที่สุดเขาบอกว่ามันเป็นความลงตัวของทั้งรูปลักษณ์ oven spring เนื้อเซลล์ออกมาก็ดูสวยมีความสม่ำเสมอไปจนถึงตอนที่เขาเคี้ยวเนี่ยเนยมันค่อยๆออกมาแล้วตอนเคี้ยวเราได้สัมผัสเนื้อครัวซองได้อย่างดีทำให้เขารู้สึกได้สัมผัสกับรสชาติครัวซองที่มีเนยแล้วก็มีความกรอบจากข้างนอกแล้วก็มีเนื้อได้เคี้ยวจากข้างในอันนี้คือสิ่งที่ผู้บริโภคในซีนาริโอของอาจารย์เนี่ยเลือกนะคะในปัจจัยต่อไปปัจจัยที่3ก็คือเราต้องเอาไปฟูฟเอาไปบ่มเพื่อให้ยีสต์ทำงานแล้วก็ทำให้ครัวซองเนี่ยเป็นตัวที่ใหญ่ขึ้นสิ่งที่อาจารย์ทำได้ก็คือ22องศากับที่27องศา22องศาอาจารย์ก็แวรี่ที่4ชั่วโมงกับ5ชั่วโมงเพราะว่าเราใช้อุณหภูมิต่ำมันก็ต้องเวลายืดออกไปสิ่งที่เกิดขึ้นโอเว่นสปริงไม่ดีนอกจากโอเว่นสปริงไม่ดีแล้วเนื้อของเขาเนี่ยจะมีลักษณะในเรื่องกลิ่นรสอโรมาอะไรต่างๆก็จะด้อยกว่าที่27ส่วนหนึ่งคือเนยไม่ละลายแต่ที่27องศาอาจารย์ใช้เวลา2ชั่วโมงสิ่งที่เกิดขึ้นออกมาโอเว่นสปริงดีเซลล์ดีพอ27-28ก็ไปเร่งการทำงานของยีสต์ซึ่งยีสต์ยังไม่ตายเป็นช่วงที่ยีสต์กำลังทำงานเหมือนกำลังคึกคืนเลยแต่22เนี่ยก็คือจะเบาบางไปความหมายคืออุณหภูมิเนี่ยทำให้ยีสต์ทำงานช้าไปพอช้าไปเนี่ยมันไม่พอดีกับการพัฒนากลูเตนเดเวลลอปการทำงานโอเว่นสปริงต่างๆตรงเนี้ยมันก็เลย
เลยไม่ไปด้วยกันจากการทำงานของยีสต์ที่มันช้าไปด้วยกับกลูเตนเดเวลลอปอาจารย์ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วในเปเปอร์ว่าในตัวครัวซองที่เซนซอรี่ออกมาเนี่ยทุกคนพอใจแล้วก็เลือกที่คอนดิชันนี้สุดท้ายเลยเรื่องของการอบอันนี้แน่นอนไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการลงทุนนะคะในห้องแลบของอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์ใช้ทั้ง convection จากตัวเด็กสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าตัว convection เอง always spring ดีสีของ plus สีของพลัมออกมาเนี่ย perfect กลิ่นรสออกมาเนี่ยได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคที่คะแนนสูงกว่าในโอเว่นนะคะแต่ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องไปเปลี่ยนเป็น convection นะคะเราทำมาอย่างไงเนี่ยเราใช้อย่างนั้นแต่ถ้าเรามีโอกาสหรือที่ไหนมี2ตัวเราลองเปลี่ยนดูว่าเราอาจจะได้ครัวซองที่มัน perfect มากกว่านะคะสำหรับผู้บริโภคด้วยทั้งหมดนี้นะคะที่อาจารย์เล่าให้ฟังเนี่ยจากการทดลองของอาจารย์ก็อยากจะให้คนที่เอาไปใช้คนที่ทำครัวซองขายอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นโฮมเมดผู้ประกอบการหรือว่าระดับโรงงานเนี่ยสามารถเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้นะคะเอาไปทำให้คุณภาพของครัวซองดียิ่งขึ้นตอบรับผู้บริโภคมากขึ้นหรือเลือกคอนดิชันที่เหมาะสมกับลูกค้าของเรารวมทั้งใช้ในการควบคุมคุณภาพครัวซองในแต่ละล็อตแต่ละแบตให้มีคุณภาพที่เหมาะสมค่ะจากครัวซอง1ชิ้นที่ทุกคนมองว่ามันคือสูตรมันคือเรื่องอุปกรณ์แต่จริงๆแล้วมันคือเบื้องหลังที่อธิบายวิทยาศาสตร์ได้อย่างลึกๆอันหนึ่งทำให้งานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยสามารถเกิดประโยชน์กับเศรษฐกิจของประเทศได้นะคะเพื่อตอบโจทย์ให้ผู้บริโภคเนี่ยยอมรับในตัวครัวซองมากที่สุดนี่คืองานวิจัยชิ้นหนึ่งของคณะอุตสาหกรรมอาหารที่ตอบโจทย์สำหรับสังคมค่ะ